อันนี้ดัดงอได้นี่ตัวนี้สีดำที่ผมสั่งมาในตะกร้ามันจะมีสีชมพูสีเทาสีดำตัวนี้ผมสั่งสีดำมาเนี่ยที่สำคัญมีแฝนคอให้ด้วยนี่แฝนคอให้ด้วยดัดงอก็ได้นี่ดัดงอได้นี่ตั้งแนวนี้ก็ได้ดัดงอเข้าหาตัวนี้ก็ได้ถืออย่างนี้ก็ได้นี่เนี่ยปุ่มสวิตช์ด้านหลังนี่ปุ่มเปิดด้านนี้นี่ได้ถึง5 แรงลมนี่แรงมากแต่ที่สำคัญคืออาจจะดังหน่อยนะครับนี่แต่ลมแรงจริงหน้าร้อนช่วงนี้ต้องมีเลยครับนี่พัดลมพกพาอย่างยี่ห้อนี้กีโซไลท์ครับ